เลยไม่ค่อยจะมั่นใจว่าฉันจะมองตาก็จะต้องมองผู้ฟังและอีกต้องทำไมด้วยนะต้องมองตัวหนังสือด้วยเพราะใช้เอานิ้วชี้ไปตามตัวหนังสือได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ทักษะสายตานะคะเอาละวรัตผ่านไปปรบมือให้วรัตนิรุตเชิญเดี๋ยวนะเดี๋ยวเสนอสำนวนไทย1สำนวนนั่งก่อนนิรุตสำนวนไทยก็คือว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองหมายความว่ายังไงคะนะนิรุตนี่ช่างติเลยนะดีแล้วแหละที่เสนอแนะเพื่อนนะนิรุตเนี่ยเสนอแนะเพื่อนว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองหรือเปล่าดูนะเมื่อกี้ที่เราเสนอแนะเพื่อนอะไรไปบ้างทีนี้มันจะกลับมาที่เราหรือเปล่านิรุตนะนิรุตคนอื่นฟังให้ดีค่ะประเทศอังกฤษได้เข้ามาติดต่อกับประเทศไทยเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2155 และในพระราชกำหนดสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกาทศรสก็ยังได้กล่าวถึงประเทศอังกฤษชาวอังกฤษที่เข้ามาเจริญสัมพันธ์ไมตรีและเข้ามาค้าขายกับคนไทยได้นำวัฒนธรรมของตนและความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นอันมากดังนั้นภาษาไทยจึงมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์วิทยาการสมัยที่เป็นภาษาอังกฤษจำนวนมากที่คนไทยรับมาใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาในประเทศไทยมากที่สุดในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5เนื่องจากในสมัยนั้นคนไทยทำการค้าต่างชาติเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะประเทศอังกฤษและมีชาวต่างชาติเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์และสร้างโรงเรียนสอนศาสนาด้วยว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองไหมเป็นเยอะเลยเสนอมาเจชินเขาเป็นไงบ้างครบคำครบกล้ำไม่ชัดเจนตัดคำครับตัดคำเช่นมันจะสมัยเขาต้องไม่อ่านคำว่าของครับไม่ก็หมายถึงดอกเตาเลยใช่และสร้างโรงเรียนคำว่าโรงก็ออกไม่ชัดนะสร้างได้ยินแต่อะไรเลยนะเรียนอย่างเดียวเลยยังไงอีกอ่านติดขัดไม่ออกเรือเลยเธอไม่ออกเรือเพื่อนบอกว่าเธอไม่ออกเรือเลยนะรอเรือไม่ค่อยชัดเจนวรัตใช่ตัวนี้ถ้าอ่านผิดต้องทำไมคะขออภัยครับแล้วอ่านใหม่ให้ถูกนะคะสุกัญญาภาเติมคำเช่นตรงนี้เติมตรงนี้ค่ะและอะไรความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเขาเติมด้านก็ไปคำหนึ่งทางด้านเทคโนโลยีไหมเติมก็ไปคำหนึ่งปรเมฆว่าไงคะฮะเขาอ่านว่าอะไรโอ้นี่เธอเพื่อนก็บอกว่าต้องอ่านว่าวงเล็บเปิดรัชกาลที่ 5แล้วก็วงเล็บปิดหลักการอ่านเครื่องหมายวรรคตอนใช่ไหมคะต้องอ่านถ้าเจอเครื่องหมายคำพูดก็ต้องอ่านว่าอัญญประกาศเปิดอัญญประกาศปิดเขาเสนอเนี่ยยังจะเถียงก็อีกเนี่ยผมไม่รู้ได้ยังไงนะคะก็คุณครูบอกแล้วว่าเราต้องอ่านในใจก่อนสำรวจก่อนใช่ไหมยอมรับไหมจะมาเถียงอีกนะเถียงอีกด้วยว่าไงคะก็อ่านแล้วรู้ใช่ไหมแล้วรู้แล้วทำไมไม่แก้ไขล่ะคะกะว่าไม่มีใครเห็นใช่ไหมกะว่าดำน้ำไปเลยไม่มีใครรู้แต่เพื่อนเขารู้เห็นไหมปรบมือให้กับนิรุตตัวอย่างที่ 3มาหาเรื่องอะไรนะ
อ๋อผักบุ้งเหรอคะผักบุ้งก่อนผักบุ้งของคุณครูไปไหนนะผักบุ้งนี่ค่ะผักบุ้งผักบุ้งผู้ฟังพร้อมเมษาพร้อมไหมคะเดี๋ยวเมษาจะอ่านต่อไปนะคนต่อไปพร้อมหรือยังตั้งใจดูค่ะว่าเพื่อนบกพร่องตรงไหนเราช่วยกันเสนอแนะนะคะเริ่มต้นผักบุ้งชายน้ำทอดยาวชูดอกงามทักทายสายลมอยู่ไหวๆปลุกดวงดาวสีม่วงที่หลับไหลอยู่ใจกลางดอกให้ลืมตาตื่นแต้มแต่งพื้นดินและพื้นน้ำให้งดงามด้วยสีม่วงขาวพราวตาด้วยความที่เป็นพันไม้เลื้อยไหลไปตามน้ำตามดินไม่ชูต้นไต่ตรงขึ้นสู่ฟ้าหรือเลาะเลี้ยวเกี่ยวหลักเหมือนเช่นไม้เถาชนิดอื่นผักบุ้งจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักทอดยอดฟังดูนุ่มนวลเนิบช้าและอ่อนโยนสมชื่อสมอาการยิ่งนักอ่านได้นุ่มนวลเนิบช้าและอ่อนโยนยิ่งนักใช่ไหมเปล่าถูกแล้วหนูอ่านถูกแล้วแต่คุณครูย้ำเล่นๆสนุกเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิคะรับชมข้อเสนอแนะมียกมือหลายคนปวิตาตัดคำเช่นคำไหนตัดไปผักบุ้งตัดต้นทิ้งไปเหลือแต่ผักบุ้งอ่านทำไมคะมันช้าเกินใครว่าช้าบ้างยกมือเอามือลงค่ะก็เหมือนที่คุณครูย้ำเนี่ยค่ะว่าอ่านได้เลยนะนุ่มนวลเนิบช้าและอ่อนโยนก็คือหนูอ่านช้าไปนิดนึงนะคะใครอีกเสนอแนะอีกว่านะคะเบาไปใครอีกเดี๋ยวถามหน่อยว่าน้ำเสียงน่าฟังไหมแต่มันทำไมน่าฟังแต่มันทำไมไปคะมันไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมมันอ่านแบบอ่านเนี่ยอ่านแบบอ่านไม่ได้อ่านแบบพูดนะคะปรบมือให้เพื่อนสุดท้ายเรื่องอะไรคะนอกครูนะมาเชิญนอกครูนอกครูฟังให้ดีนะตั้งใจค่ะเดี๋ยวผู้ฟังยังไม่พร้อมให้เวลาผู้ฟังนิดหนึ่งผู้ฟังเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวเยอะกว่าคนอ่านอีกนะมองดูแล้วเนี่ยใช่ไหมคนอ่านกับคนฟังนี่ใครเตรียมตัวมากกว่ากันเนี่ยคนฟังต้องเตรียมใจฟังใช่ไหมโอ้โหน่าสงสารผู้ฟังนะพระดาเริ่มนอกครูเป็นสำนวนหมายความว่าไม่ถือตามหรือไม่ทำตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์สำนวนนี้บางทีก็มีคำว่าหัวล้านติดอยู่ด้วยคือหัวล้านนอกครูมีนิทานเล่ากันมาแต่โบราณว่ามีชายคนหนึ่งผมไม่ขึ้นจึงไปหาอาจารย์ขอให้ช่วยให้ผมขึ้นอาจารย์ให้ไปดำน้ำในสระ3 ครั้งชายนั้นดำครั้งที่1โผล่ขึ้นมาผมก็เริ่มขึ้นครั้งที่2ผมก็มากขึ้นและครั้งที่3ก็มากขึ้นอีกชายนั้นอยากให้ผมดกมากขึ้นอีกจึงดำครั้งที่4พอโผล่ขึ้นมาผมเลยเกลี้ยงล้านไปทั้งหัวจึงพูดกันว่าหัวล้านนอกครูคือไม่ทำตามคำสั่งของครูหัวจึงล้าน
โหมีคนยกมือเยอะเลยอ่ะมีเครื่องหมายอัญญประกาศคือเครื่องหมายคำพูดเวลาอ่านต้องอ่านว่าอัญญประกาศเปิดหัวร้านนอกครูอัญญประกาศปิดใช่ไหมต่อไปไม่มองหน้าผู้ฟังเลยเมษาเว้นวรรคไม่ค่อยถูกอย่างเช่นชายคนนั้นอยากให้ผมดกมากแล้วก็วรรคมานิดหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นจริงๆแล้วคำว่ามากขึ้นมันต้องทำไมกันติดกันวีรพัฒน์อ่านช้าแต่ว่าก็ถามว่าช้าไหมก็นี่แหละกำลังดีนะกำลังดีนิรุตคำไหนเช่นตรงไหนเอาหลักฐานมายืนยันไม่ถือตามหรือไม่ทำตามคำสั่งตรงนี้คุณครูก็วงไว้เหมือนกันนะคะปรบมือให้กับเพื่อนเห็นไหมว่าการอ่านออกเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญไหมสำคัญไหมคะสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังนะคะต้องระมัดระวังในทุกเรื่องเลย1เริ่มตั้งแต่บุคลิกของเราคือเวลาอ่านน้ำเสียงสายตาต้องมองไปที่ผู้ฟังนะคะการอ่านจะต้องมีสมาธิแบ่งวรรคตอนให้ถูกอ่านให้ถูกไม่เพิ่มคำไม่ตัดคำน้ำเสียงที่ออกไปต้องเสียงดังฟังชัดต้องระมัดระวังในเรื่องของคำควบกล้ำเวลานักเรียนอ่านในใจไปเจอรอเรือนักเรียนกระดกลิ้นไหมไม่ต้องใช่ไหมแต่เวลาเราอ่านออกเสียงต้องระมัดระวังทุกเรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นทักษะที่มีความสำคัญเราต้องฝึกบ่อยๆนะคะต้องฝึกบ่อยๆค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ